แคมปิ้งไปสิงหาธรรมชาติล่องลอยไปข้างหน้าท่ามกลางเวลาอยู่เฉยๆก็เบื่ออย่าปล่อยให้ชีวิตมันจมลงไปกับสิ่งเดิมๆวันข้างหน้ารออยู่มีเส้นทางอีกมากมายที่ต้องเผชิญอย่าไปกลัวให้วิ่งเข้าหามันแม้ข้างหน้าจะเป็นไงไม่สำคัญขอแค่ใจเราเข้ากันแค่นั้นพอสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แนนจะพามาขึ้นบ้านใหม่นะคะเป็นเต็นท์ทรงเฟล็กโบค่ะของ Max Mountain สีชาโค 10x10 ค่ะอุปกรณ์ให้มาครบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเสาออนิ่งหรือว่าเชือกสมอค้อนกราวชีทค่ะแล้วก็เลนส์โคเวอร์ด้วยเรามาเริ่มกางเต็นท์กันเลยค่ะ
อยู่ก็แค่ไม่ตายค่ำคืนนี้ที่มีแสงดาวพริบพราวบนฟ้าพระจันทร์ส่องลงมาท่ามกลางความมืดมิดล้อมวงกับคนสนิทได้ใกล้ชิดธรรมชาติแค่โอกาสได้พบเธอพูดคุยและทักทายคงไม่สายที่ทั้งหมดคือความทรงจำกลิ่นอาหารเสียงจานกระทบซ้อมที่เหมือนจะชินแต่ได้ยินก็นึกถึงบรรยากาศของวันเก่าๆจะเล่าไปพร้อมกับแคมให้ตายมากันแบบสบายยังคงไม่สายที่เราจะไปด้วยกันไปกับแคมให้ตายถ้าให้ทายเราคงนั่งล้อมช้อนกันชีวิตมันช่างสวยงามได้อยู่กับบรรยากาศที่ล้อมคุยกันชีวิตได้สีสันได้แลกเปลี่ยนแนวคิดใช้ชีวิตกับแคมให้ตายคืนนี้ได้หลับฝันสบายปล่อยความทุกข์ไว้ข้างหลังแล้วออกไปหาความสุขบุกไปทุกที่ไปพร้อมกับพวกเราไม่เศร้าแน่นอนแคมให้ตาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แนนอยู่ที่ The Escape Hill Camping สระบุรีมวกเหล็กนะคะวันนี้อากาศดีมากๆเมื่อคืนแนนนอนประมาณ14องศาได้อะมันเป็นอาทิตย์ที่แนนมาแล้วเป็นช่วงพีคของอากาศหนาวของเดือนนี้พอดีที่ The Escape นะคะก็จะมีทั้งลานหินแล้วก็ลานหญ้าเลยแล้วก็ไม่ต้องรีบมาเพราะว่าที่นี่สามารถจองล็อกได้ค่ะแล้วก็มีจุดคลายแคมป์ให้ด้วยเดี๋ยวแนนจะพาไปชมนะคะว่าแต่ละล็อกเป็นยังไงบ้างตามไปกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่ล็อกแรกเลยนะคะก็คือล็อก A ล็อก A เป็นลานหินก็คือสามารถกางได้ทั้งเต็นท์พื้นแล้วก็เป็นจุดคลายแคมป์ได้ด้วยค่ะถัดมาข้างๆล็อก A เลยก็คือล็อก B ล็อก B เนี่ยจะมีบ่อน้ำอยู่ตรงกลางก็คือเป็นลานหญ้าสามารถกางรอบๆบ่อน้ำได้เลยถัดรอบๆถัดขึ้นไปนะคะเป็นลาน C ลาน C ก็จะเป็นเนินขึ้นมาถัดจากลาน B นั่นเองสวยเหมือนกันเพราะว่าเห็นวิวภูเขาตรงนู้นเลยที่นี่ดีมากเลยได้2วิวเลยก็คือวิวภูเขาด้วยแล้วก็มีวิวบ่อน้ำด้วยถ่ายรูปสวยมากๆค่ะโซนข้างหลังแนนนี้นะคะก็เป็นโซน E ค่ะโซน E ก็คือจะเป็นลานหินแล้วข้อดีของลานนี้นะคะก็คือเขาจะแบ่งเป็นล็อกโดยมีแบบต้นไม้กันจะค่อนข้าง private นิดนึงแนนชอบล็อกนี้มากแนนเคยมากางแล้วเมื่อประมาณหลายเดือนก่อนล็อกนี้แนนก็ชอบเหมือนกันค่ะส่วนถัดไปจากล็อก E นะคะก็จะเป็นโซน V โซน V จะอยู่ตรงเนินเขาข้างบนนู่นเลยจะอยู่บนเนินก็จะเทควิวแบบเต็มๆเลยเพราะว่าอยู่สูงสุดก็เลยเรียกว่าเป็นโซน V ค่ะที่ร้านนี้นะคะก็สามารถพาน้องหมาน้องแมวมาได้ก็คือเป็นเพ t เฟรนลี่เลยแล้วก็มีห้องน้ำนะคะตามจุดต่างๆแล้วก็จุดล้างจานด้วยอยู่ใกล้แต่ละล็อกเลยไม่ต้องกังวลว่าจะเดินไกลและที่สำคัญนะคะที่นี่ร้านสวยมากๆเขาจัดสวนสวยแบบตลอดแนวเลยไม่ว่าจะอยู่ล็อกไหนก็ถ่ายรูปสวยทุกมุมค่ะและตรงนี้นะคะก็เป็นลานวีค่ะลานวีก็จะอยู่สูงสุดเลยแล้วก็เทควิวแบบนี้เลยทุกคนก็จะเห็นทั้งวิวภูเขาแล้วก็วิวบ่อน้ำด้านล่างซึ่งข้อดีของลานวีนะคะก็คือสามารถดรอปของข้างหลังนี้ได้เลยแล้วก็อยู่ใกล้ห้องน้ำมากๆเดินแค่ประมาณ 2-3 ก้าวถึงห้องน้ำเลยดีมากๆตรงนี้ก็เป็นจุด V ใช่ไหมคะถัดลงไปก็จะเป็นจุดล็อก E ค่ะแล้ววันนี้นะคะที่เน้นกลางก็คือโซนดีเดี๋ยวแนนจะพาไปชมค่ะว่าโซนดีเป็นยังไงเป็นจุดคลายแคมป์ด้วยเดี๋ยวพาไปตามไปกันค่ะอยู่ตรงนู้นและโซนนี้ก็เป็นโซนสุดท้ายนะคะก็คือโซนดีนั่นเองซึ่งวันนี้นะคะแนนได้กางโซนดีซึ่งโซนดีเนี่ยเป็นร้านหินแล้วก็สามารถจอดคลายแคมป์ได้และที่สำคัญนะคะทุกคนจุดไฮไลท์ของโซนดีเลยก็คือสามารถจุดไฟก่อไฟตอนกลางคืนตรงโซนดีได้เลยค่ะวันนี้แนนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวไปเก็บของก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะฝากช่องแคมป์ให้ตายไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะ ธรรมชาติที่แสนงดงามเพียงแค่มองตามก็แสนสุขใจสายลมที่พัดผ่านไปทำให้ใจได้ผ่อนคลายสีเขียวของธรรมชาติก็ไม่อาจที่จะลืมเลือนยิ่งคอยเตือนว่าทุกก้าวของทุกวันนั้นมีค่าเสมอถ้าหากยังมีวันพรุ่งนี้ก็ขอ
สักใครพอจะกอดแล้วหัวใจก็สั่นไหวไม่ต้องสงสัยเพราะพวกเราก็แค่ไม่ตายขอขอบคุณทุกคนจนวินาทีสุดท้ายบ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 ายแล้วพบกันใหม่ยังคงสดใสชุ่มชื่นแค่ไม่ตาย แค่ไม่ตาย